นะคะวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่4ของเรา4หรือ3ไม่แน่ใจตามนั้นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะน้องแหนมจะพาเพื่อนๆไปตะลุยทะเลไร่กันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปทานอาหารกันก่อนวันนี้ที่ของเรานะคะนี่คือถ่ายให้ดูแล้วตอนนี้ก็ดูสวยแบบ หลังนี้เลย ก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้ไปทานอาหารกันค่ะโอเคตอนนี้นะคะเราก็มาได้ถึงยังครึ่งทางนี่หลับตลอดทาง2 ชั่วโมงเมื่อกี้หลับตลอดทางหลับมีแบบหลับนกด้วยเดี๋ยวตื่นมาปุ๊บก็กินชอบคอมเบอร์ฟี่เนี่ยกลิ่นก็เหมือนชีสเน่าเขาบอกอร่อยมาค่ะเราทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตะลุยเที่ยวกันต่อในวันนี้เกี่ยวกับความเหน็บหนาวนะคะไกด์สาวสวยของเราวันนี้เมื่อกี้เรานั่งรถกันมาก็น่าจะประมาณสัก30 หรือ 40 นาทีได้นะคะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วตอนนี้เรายืนอยู่ที่แม่น้ำนะคะซึ่งเป็นน้ำแข็งนะเขาถ่ายให้ดูเลยค่ะนี่ซึ่งเป็นน้ำแข็ง แข็งหมดเลยมันทะเลสาบฮะทะเลสาบไฟขาว แล้วก็ที่เก๋ไก่มากเลยก็คือนี่มีความสวยมากเลยตื่นเต้น เหมือนหินงอกหินย้อย ส เลย วยเนี่ยทั้งหมดเลยอ่ะขอบที่เป็นขอบภูเขาก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นสไตล์นี้หมดเลยสวยมากนี่สวยมากๆเลยค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อหรือว่าจะมีอะไรเดี๋ยวน้องจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะเดี๋ยววันนี้ขอถ่ายรูปกันนะคะบ๊ายบายค่ะตอนนี้น้องกอยก็นอนอยู่บนน้ำแข็งนะฮะผมจะถ่ายให้เห็นใกล้ๆมีชั้นน้ำแข็งเลยนะเนี่ยมีชั้นลงไปลึกเลยมีชั้นเย็นไหม เบเบ สบายสบายเราก็มาถึงจุดที่2กันแล้วนะคะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเขา หินสามพี่น้อง นะคะก็ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันอิ่มหนำสำราญแล้วมันก็ได้เวลาที่เราต้องกลับแล้ว ไปอีกจุดหนึ่งต่อ ไปอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวตามไปว่าอีกจุดหนึ่งนี่จะสวยแค่ไหนตามไปอยู่ตรงนี้กิ้งไหมนี่ปลาพยูนกำลังกิ้งอยู่นะ ตอนนี้นี่เปลี่ยนไซส์แล้วจากไซส์ S เป็น XXL ตัวไม่สวยแบบนี้นี่อันนี้คือรอยแตกนะคะ อันนี้แตกน้อยนะตรงเนี้ยยาวไปถึงนู้นเลยถึงเวลาถ่ายวิดีโอนะมองกล้องหน่อย
ไม่ได้มาได้บ่อยๆนะเพราะมันหนาวมากไม่มาด้วยแล้ว เข้าใจไหมอ้วนอ้วนไปฟินแลนด์ดีกว่า อยากไปฟินแลนด์ตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลาเดินทางต่อกันแล้วนะคะ หลังจากที่เรานี่เลยถ่ายรูปกันจนเพลีย เราจะไปดู อันนี้พี่ก็บอกว่าแค่ไฮไลท์ก็สวยขนาดนี้นะเราไปดูแบบเนื้อๆกันนะคะ ว่าจะสวยกว่าไฮไลท์หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กลางทะเลซึ่งจะบอกว่าห้องน้ำห้องท่าก็ค่อนข้างที่จะเข้าลำบาก ก็เลื่อนแล้วแต่ตอนนี้นะคะนี่เลยนะคะก็จะเป็นกระโจม เต็นท์ที่ผมซูมให้ดูนิดนึงแต่เขาจะมีเจ้าหน้าที่เขาจะมีเต็นท์ให้เราเอาไว้คุมแล้วก็ค่อยเข้าไปฉี่ เมื่อกี้เราเลี้ยงแถวกันนะคะ ต่อแถวต่อลายกันเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำกันนะคะ พอเข้าเสร็จแล้วปุ๊บก็จะคือมันได้ฟีลอ่ะมีความรู้สึกว่ามันฟินดีนะฉี่ไปมันเย็นแล้วก็เสร็จแล้วก็กบมันฟินมากค่ะ ใครไม่เคยมาที่นี่นะคะแล้วเจอเข้าห้องน้ำแบบนี้นะคะ ต้องลองนะคะ ฉี่ราดกับฉี่ใส่หิมะขาวๆนุ่มๆเนี่ยโอ้โหสุดยอด เย็น เอาละครับ อันนี้คือเต็นท์ฉี่นะครับ อันนี้ฉี่ เราดูตื่นเต้นกันมากเราต้องฉี่ถ่ายรูปตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงน้ำแข็งที่แตกเป็นเกล็ดใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เป็นเกล็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยมองเห็นเป็นรูปคนไหมคะ เหมือนคนเนาะหน้าเหมือนคนเลย เป็นผู้หญิงนะคะตอนนี้พี่เหมาก็ไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าหนาวมากมากๆนี่นะคะคือความสวยงามดูสิสวยงามมากหยดย้อยเหมือนหินงอกหินย้อยเลยสวยงามจริงสวยมากสุดยอดเรามาดูคนหล่อนะคะหล่อที่สุดนี่มีความเสียสละนะคะมุดขึ้นไปนี่โอ้โหดึงเลยโอ้โหรถมาเนี่ยรถติดไม่อยู่นี่ค่ะวันนี้มื้อเที่ยงเราจะทานกันแบบนี้เลยนะคะเป็นแคมปิ้งโอ้นี่ค่ะคลายหนาวเวลานี้นะคะนั่งผิงไฟอุ่นๆอาหารของเราคืออะไรคะซุปอะไรคะเนี่ย เมื่อเช้าอ่ะ อ๋อ น้องเพลินเราถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นเวลาอาหารกลางวันเขาก็จะตั้งแคมป์แบบนี้เลยนะเขาให้จุดไฟตั้งอุ่นอาหารได้นี่ครับซุปครับซุปเก่า ร้อนๆพี่อะพี่ น้ำนี่ครับ ก็ซุปก็ได้มันฝรั่งก็ซุปอร่อยกว่าโอเคโอเคเข้ากันเลยฮะโอเคค่ะได้สุดอุ่นๆกับอากาศที่มากลางทะเล
เลสาบเบยคานเป็นอะไรที่แบบบอกเลยว่าฟินมากนะคะชุดที่เราได้เมื่อกี้ถ่ายของพี่เหมาแล้วเนาะมีน้องไก่ได้น้องไก่มา2น่องคือว่ามันน่าจะไม่อร่อยมัน อร่อย เช้าอีกอะ มันได้บรรยากาศ ฟินไปอีกแบบค่ะ นี่ดูซะก่อน มื้อเที่ยงของเราแล้วเดินจานที่2ก็เป็นข้าวแล้วก็ปลานะคะปลาอะไรสักอย่างของเขาอะค่ะเป็นข้าวผสมกับบรอกโคลีด้วย อร่อยข้าวสวยที่เนี่ยนะนิ่มอร่อย ก็เดี๋ยวเขาจะไปทานก่อนนะคะ โอเคเลยอ่ะนะเที่ยวถ่ายรูปเสร็จเนี่ยแคมปิ้งโอ้โหชอบมากเลยอย่างเงี้ยนี่ฮะคือกรุ๊ปเราเนี่ยเขามากันเที่ยวกันเต็มไปหมดเขาก็อยู่เขาก็ทำอาหารกินกันตรงนี้ได้เลยเขาไม่ว่าพอน้ำแข็งละลายมันก็ลงไปอยู่ในทะเลสาบไปปวดฉี่ก็ยืนฉี่ได้เลยก่อนก็นั่งกินข้าวชิวๆชมทะเลสาบบรรยากาศโอเคอ่ะหายเหนื่อยหายลำบากตอนแรกนึกว่าลำบากมากเลยสนุกครับ มาเทลงมาให้นอนสูงหงนะสูงหงนะดำอยู่เที่ยงนาน้อยเที่ยงนาน้อยเที่ยงนาน้อย เฮ้ยลงพัดตึ้งดิ อารมณ์พัดตึ้งมาขอลมพัดตึ้งหน่อยอะไรคือลมพัดตึ้งตอนนี้เราต้องมาล้อมกองไฟนะคะนี่ค่ะทานข้าวเสร็จแล้วก็ดื่มชาร้อนนี่ผิงไฟด้วยนั่งผิงไฟเมื่อกี้นั่งผิงไฟกันนะคะค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็ทานข้าวเที่ยงกันอิ่มแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวต่อกันนะคะเดี๋ยวตามไปเลยว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อขึ้นรถกันต่อตรงนี้จะเป็นหิน3พี่น้องนะคะ เป็นหินรูปหิน3ก้อนนะคะแล้วก็ตรงนี้น้ำแข็งละลายแล้วก็เป็นแบบนี้แล้วจะเห็นกันบับเบิ้ลเห็นไหมนี่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ไปดูแบบใสๆกันนะคะ วันนี้เราดูแค่แบบขุ่นๆกันก่อนแล้วก็เป็นรอยแตกแยกพี่หมาว่ากำลังกองก้นกองกอยอยู่ถ่ายรูปโอ้ very good นะคะ very good นะคะกว่าจะได้รูปมาไม่ธรรมดานะคะต้องกองก้นโชว์ตูดด้วยนะคะทุกคนก็จะมีท่าแต่ละท่าถ่ายรูปกันสวยงามกันเลยทีเดียวตรงนี้ไม่ค่อยหนาวมากค่ะ